กำลังจะไปที่เมกาพลาซ่านะคะไปอย่ายามมาด่านมันถึงเวลาเป็นอะไรเลิกถ่ายก่อนไม่ตลกตอนนี้นะคะเรากำลังตามรถคันนี้อยู่นะคะ เพราะว่าเขาจะไปประชุมแต่ที่ขับมา2 คันเพราะว่าเราจะแอบไปเซอร์ไพรส์เขา เราจะไปซื้อฟิกเกอร์แบบเรซินนะคะ แล้วตอนนี้เขาโทรสายมาอยู่แล้วแต่เรากำลังกดตัวมิ้วนะเอ้ยเขาวางไปแล้วอ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มปฏิบัติการเลยนะว่าจะเป็นยังไงบ้างตามไปดูกันเลยตอนนี้เรากำลังจะไปที่เมกาพลาซ่านะคะเพื่อที่จะไปซื้อของให้แฟนเซอร์ไพรส์เขาจริงๆก็บ่นตลอดเลยเวลาแบบแฟนซื้อมาอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าแบบมันเปลืองตังค์เล่นอะไรกันหนาแต่รู้สึกว่าเขาทำแต้มบุญไว้ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้บ้างในสิ่งที่เขาชอบเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยมันจะอลังการสมราคาไหมนะเราถึงเมกาพลาซ่าแล้วนะคะ เราจะมาปฏิบัติการรับกันแล้วตอนนี้เรากำลังจะเข้าที่จอดรถโอเคเดี๋ยวเข้ามาเลยทำไมอ่ะเขาไม่ให้เราจอดอ่ะพี่ยามอ่ะทำไมอ่ะเราไปจัดลิฟต์เลยโอเคที่เนี่ยมันเหมือนสวรรค์ของผู้ชายเลยเนี่ยมีคอนทอยตอนนี้เราก็มาดูไอ้ตัวนี้ก่อนนะที่เป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรนะฮอตทอยเหรอเพราะว่าแฟนเราอ่ะจะชอบที่มันเป็นมาเจลเราก็เลยจะมาดูตัวนี้ก่อนว่าตัวไหนมันจะดีกว่ากันเฮ้ยพี่มันสวยมากเลยตัวใหญ่อ่ะนั่นอ่ะอันนี้วุ้นชอบหรือแฟนชอบคือเราก็ชอบแฟนเราก็ชอบมันคือมันดีตอนที่แบบเฮ้ยมันชอบคู่กันไปเฮ้ยอันนี้สวยมากไอรอนแมนอะเอาจริงตอนนี้ก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันว่าจะเอาอะไรดีเพราะว่าเราเห็นแค่อย่างเดียวเราเลยเลือกไม่ถูก เรามาดูของวันพีชกันบ้างว่าเป็นยังไงอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นงานเลซิ่งนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราดูหนวดขาวก่อนตัวที่แบบว่าแฟนเราอยากได้ว้าวนี่หรอใช่อุ้ยอันนี้สวยเนี่ยตัวนี้ตัวที่แบบโหดมันคือลูฟี่เกียร์4ใช่นี่ก็เป็นหนวดขาวเป็นฉากมาริฟอร์ดนะคะเฮ้ยแกตัวนี้น่ารักเวอร์สตีฟเอาจริงคือตอนนี้เลือกไม่ถูกซื้อแม็ก2 ตัวเลยไหม ไม่ไหวกระเป๋าฉีกโอเคงั้นพี่การเขาชอบหนวดขาวตอนนี้นะคะเรามานั่งกินข้าวกันคนที่กำลังจะเตรียมตัวโดนเซอร์ไพรส์ก็ถึงกอบปิดแล้วก็บ่นแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าแผนของเราที่จะเซอร์ไพรส์จะสำเร็จไหมโอเคค่ะตอนนี้เราได้อีกกล่องนี้มาแล้วนะมันคือหนวดขาวแบบเรซินกล่องใหญ่มากนะตอนนี้ก็กำลังกะว่าจะหลอกล่อนางให้ออกไปดูหนังกันก่อนก็คืออะไรนะเอ็นเกมเราพาไปดูเอ็นเกมก่อนแล้วก็พอนางกลับมาเสร็จปุ๊บจะค่อยมาดูตัวนี้กันตอนนี้นะนางอยู่จตุจักรแล้วก็เดี๋ยวพอนางถึงบ้านแล้วก็ลากนางออกไปก่อนออกไปดูหนังกันก่อนแล้วค่อยกลับมาเซอร์ไพรส์ตอนหลังจากที่ดูเอ็นเกมเสร็จแล้วเอาจริงๆนะเว้ยอีกคนที่จะเซอร์ไพรส์แม่งตื่นเต้นกว่าคนที่กำลังจะโดนเซอร์ไพรส์เอาผ้าคลุมไว้กันคือเดี๋ยวนางกลับมาใช่ป่ะอะไรคุมอะไรไว้อะไรอย่างเงี้ยเอาจริงนะเหนื่อยมากอ่ะมันต้องโวยวายว่าแบบอะไรมาเกะกะเนี่ยนู่นนี่นั่นตามสเต็ปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเซอร์ไพรส์นางจะสำเร็จไหมนะคะเดี๋ยวพี่ต้องโทรบอกนางว่าพี่ถึงบ้านนางแล้วไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เนียนว่าแบบนุ๊กไม่อยู่แล้วไม่โทรบอกได้พี่งานแม่ไม่กินข้าวเหรอออกไปกินข้างนอกกันเธอไหนเธอลองร้องเพลงไอ้นั่นให้เขาฟังหน่อยดิกูพยายามเลยไปอย่ายามมาด่านมันถึงเวลาที่ครูต้องการผมพยายามได้อะไรนั่นได้ครูหาให้เมีย A few moments later
ตอนนี้เรากำลังกลับบ้านกันนะคะ เราเพิ่งดูหนังเสร็จ ถ้าสมมติว่าเราถึงบ้านใช่ป่ะ เราจะบอกว่า เฮ้ย เราปวดฉี่มากเลยอ่ะ เราต้องรีบลงจากรถก่อน เพื่อที่ว่าเราจะไปตั้งกล้องแอบถ่ายเขาไว้เราอยากดูรีแอคชั่นเขาอ่ะ เฮ้ย เวลาแบบ เฮ้ย แฟนเซอร์ไพรส์ไงรู้สึกไง แล้วเรามาดูกัน เขากำลังเข้าบ้านแล้วนะคะ อะไร ถ่ายสักนาที โอ้ยช่วยกันหน่อยดิถ่ายทำไมอะไรไม่ตลกอ่ะมาถ่ายทำไมถ่ายเรื่อง ซื้ออะไรมาเยอะแยะเนี่ย สนุกไหม ไม่ถ่ายเรื่องอะไรเนี่ยถ่ายเรื่อง นี่เขากำลังฝึกอยู่ไง ไม่ชอบประตูเป็นอะไรเริ่มถ่ายก่อนไม่ตลกรู้เรื่องไง ยังไม่ถึงวันเกิดนะหน่อย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อันนี้อ่ะวันทีนู่นนี่แล้วเธออ่ะไม่มาช่วยกันเหนื่อยต่อก็อยู่ดีๆก็ให้ เข้าออกนี่อะไร ไม่รู้เหมือนกัน กล่องใหญ่ด้วย ว้าว กล่องนี้เว้ยอะไรวะ อะไรอ่ะ หนวดขาว ตัวเท่าไหร่นะ เป็นหมื่นหลายหมื่น มันหลายหมื่นอยู่แล้วแหละของแท้ด้วย ว้าว เป็นไงบ้างเดี๋ยวดูเร็วมีอะไรจะบอกกับเขาไหม เขาจะทำคลิปแอบเมียซื้อ แล้วเขาจะซื้อตัวนี้อยู่ ยักษ์มาทำคลิปซื้อเซอร์ไพรส์ผัวเนี่ยนะ ใครเร็วใครได้ มีตั้งกล้องด้วย คือน้ำ ต่อ เนี่ย รู้เรื่องใช่ไหม ไม่มีใครรู้เรื่องเลยเพราะว่าที่เราแกล้งว่าเราปวดฉี่เราก็รีบวิ่งขึ้นมาตั้งแบบอย่างรวดเร็ว แล้วตอนนี้ห้องเราก็รกเต็มไปด้วยกล่องลูกฟูกกับอะไรก็ไม่รู้ก้อนโตๆอีกก้อนนึง ไหนรีวิวสิว่ามันคืออะไรบ้าง มันเป็นซองบอกว่าตัวนี้คืออะไร ตัวนี้ทั้งโลกมีแค่ 900 ตัวเท่านั้น โอ้อย่าบอกนะว่าหนวดขาวส้วมหนวดดำอ่ะ อันเนี้ยมันจะบอกว่าภายในกล่องเนี้ยมันมีตัวอะไรอยู่ ปกติเนี่ยมันก็จะเป็นหนวดขาวเพราะว่ามันมีอะไรแปลกๆวันเนี้ยมันยังอึ้งๆอยู่เลยไม่กล้าแกะอะ เฮ้ยเดี๋ยวเธอต้องยกมันขึ้นมาก่อนเดี๋ยวค่อยแกะงั้นนะไม่งั้นเธอแกะไม่ได้เด้อ อันนี้ก็จะเป็นกล่องของมันแล้วนะว่า เฮ้ยเธออย่าเตะกล่องอย่างนั้นดิ sorry วันนี้รู้สึกไงบ้างคะ ตื่นเต้นมากตื่นเต้นสุ รู้สึกยังไง ด กับว้าว ๆโอ้ อันนี้คือพ่อล่อนจ้ำของเรานะพ่อล่อนจ้ำคอขาด โอ้ยยังใหญ่โคตรใหญ่ซีเรียลนัมเบอร์ตัวที่ 657/999ต้องไปซื้อหวยให้หวยดีๆนะลูกก็ ตอน เห็น นี้เรากำลังจะโทรหาพี่ว้าวว้าวฮัลโหล ว้าวมึงสมรู้ร่วมคิดกับเมียกูใช่ไหมโอ้โหตัวอย่างใหญ่เฮียมันราคาเท่าไหร่เนี่ยเอาจริง 20,000อัพอ่ะโอเคงั้น เดี๋ยวเรา เดี๋ยว ว่า ค่อยว่ากัน เวลาเขาประกอบเสร็จแล้วจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราติดตามชมนะ เดี๋ยวเล่นอันนี้ชั้นแรกผ่านไป ฉันได้ผ่านแล้วผ่านไปว้าว โอ้ย โอ้ใหญ่มาก โอ้ โอ้ยดูดิอันนี้อะไร นี่ อ่ะ คือส่วนของฐาน แกมีหอกด้วย ใช่หนวดขาวใช้อาวุธหลักเป็นหอกทุบที่พื้นที่ทุกคนสตาร์ทหมดขนาดฐานนะ อืม
แต่เขียน 657 ได้แย่มากเลยดูสิ มันไม่ได้ใช้พิมพ์เขียนเอา 657 Limited Edition ตัวนี้ดูอยู่อะว่าจะไปแอบซื้อแล้วมาทำคลิปแอบเมียเล่น อันนี้เสื้อหนวดขาวอลังการมาก แล้วก็นี่หอกใหญ่ อันนี้เราจะมาประกอบทีละชิ้นส่วน เดี๋ยวเราจะมาดูว่าตอนที่เขาประกอบเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะงั้นเดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปช่วยประกอบก่อน ไม่